สวัสดีครับอัสครับโดยสรุปก็คือมันเป็นการย้อมสีภาพขาวดำด้วยเทคนิค Layer Blend Mode เราสามารถแยกเรื่องของน้ำหนัก Tonal Value กับเรื่องของสีออกจากกันได้เวลาทำงานเนี่ยมันก็จะเข้าใจง่ายนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีข้อเสียอยู่ในส่วนนี้เดี๋ยวจะไปพูดในท้ายคลิปละกันนะครับผมตอนนี้เราไปดูหลักการทำงานคร่าวๆของวิธีนี้กันก่อนนะครับLayer Color เนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนน้ำหนักสีเทาเลเยอร์ที่อยู่ข้างล่างนะครับตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นภาพทรงกลมน้ำหนักเทานะครับก็ถ้าสมมุติว่าผมเปิดตัว Layer Color นะครับภาพที่ได้มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ก็เหมือนกับเราระบายสีลงไปเคลือบวงกลมของเรานั่นเองมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือน้ำหนักเทาที่เราอยากจะย้อมเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่เป็นน้ำหนักดำสุดหรือน้ำหนักขาวสุดตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราใช้น้ำหนักที่ขาวสุดตรงนี้นะครับหรือดำสุดนี่นะครับลองสังเกตดูนะครับแล้วผมเปิดตัว Layer Color ขึ้นมาใหม่ตรงบริเวณที่เป็นสีขาวเนี่ยเนื้อสีมันจะแทบไม่มีเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับตรงบริเวณน้ำหนักดำเนี่ยสีมันก็จะไม่ติดนะครับมันก็จะเป็นสีดำ 100%อันนี้ก็ได้ทำการล่างภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะย้อมสีเนี่ยเราก็ลงน้ำหนักเทาให้เรียบร้อยก่อนพยายามลดบริเวณที่มีสีขาวแบบ 100% แล้วก็สีดำแบบ 100% สร้างเป็นเลเยอร์ใหม่นะครับอยู่ใต้เส้นล่างของเราเนี่ยแล้วก็เริ่มระบายสีได้เลยครับก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับพยายามเช็คตรงน้ำหนักเข้มนิดนึงนะครับว่ามันเป็นดำ 100% หรือเปล่าเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ดำแบบสุดขอบนะครับผมหรือว่าตรงที่เป็นน้ำหนักขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถัดไปเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการย้อมสีด้วย Layer Color นะครับวิธีการก็คือสร้าง Layer Color ขึ้นมานะครับกดที่ Blend Mode นะครับเปลี่ยนเป็น Color อยู่ด้านล่างหน่อยโอเคปกติแล้วผมจะเริ่มจากการย้อมสีผิวก่อนผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสีผิวมันโอเคเนี่ยภาพมันก็จะดูรวมๆแล้วมันก็จะสวยนะครับสีผิวก็จะเป็นออกไปทางส้มอ่อนๆนะครับบลัชที่ใช้ก็จะเป็น Hard Air Blush นะครับโอเคแล้วก็อาจจะย้อมบริเวณแบ็กกราวด์นะครับอันนี้ผมก็จะใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับไปทางฟ้าแล้วก็เวลาใช้สีคู่ตรงข้ามเนี่ยก็อาจจะเบรกสีนิดหนึ่งนะครับให้มันออกไปทางเทาๆหน่อยตรงบริเวณสีผิวเนี่ยนะครับผมก็จะแทรกเนื้อสีแดงลงไปหน่อยหนึ่งนะครับบริเวณแก้มหรือว่าจมูกอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเราใช้แต่ Layer Color เนี่ยภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะดูแบบดูตุ่นๆนิดนึงวิธีการของผมก็คือจะใช้ Layer คู่กับ Layer Color อีกตัวหนึ่งเรียกว่า Overlay นะครับผมสร้างเป็น Overlay ขึ้นมานะครับ Layer Overlay นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความสดใสให้กับภาพได้นะครับวิธีการก็คือผมจะใช้เนื้อสีที่มันมีความสดนิดนึงนะฮะก็คือเลื่อนไปทางขวาตรงนี้แล้วก็ลองระบายดูนะฮะก็อาจจะใช้สีที่มันสว่างหน่อยนะครับระบายลงไปเพื่อสร้างให้ใบหน้ามันมีความแบบสว่างขึ้นมานะครับผมสำหรับข้อเสียของวิธีการนี้นะครับรอยแปรงที่เราระบายลงไปบนภาพกับสีที่เราเอามาย้อมเนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กันดังภาพตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับลองสังเกตตัวลักษณะของเนื้อสีดูนะครับที่อยู่บนรอยแปรงดูไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับรอยแปรงเราพบกันครึ่งทางนะครับก็คือเราจะใช้วิธีการย้อมสีไปประมาณหนึ่งให้พอเห็นภาพรวมว่าสีหรือว่าโทนของภาพเนี่ยมันออกมาประมาณไหนจากนั้นสุดท้ายเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการรวมเลเยอร์ทั้งหมดแล้วก็เพ้นท์ทับข้างบนเป็นขั้นตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับรวมเลเยอร์นะครับถ้ามีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับคือรวมเลเยอร์แล้วภาพมันเละเนี่ยวิธีแก้นะครับก็คือให้เราสร้างเป็นเลเยอร์ที่มีสีขาว
ถมอยู่นะครับเอาไปซ้อนข้างใต้แล้วค่อยรวมเลเยอร์อีกทีหนึ่งนะครับซ้อนไว้ตรงนี้แล้วก็รวมเลเยอร์ปึ๊บอย่างนี้จะไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะเพ้นทับนะครับเนื่องจากภาพที่เพ้นตอนแรกเนี่ยมันเป็นภาพความละเอียดต่ำอยากให้ภาพมันออกมาดูสวยงามเนี่ยผมก็จะเพ้นบนแคนวาสที่มันละเอียดขึ้นวิธีการรีไซส์ตัวแคนวาสเนี่ยก็มาที่ตรงไขควงปุ่มแคนวาสตรงนี้นะครับแล้วก็กด crop and resize กดตรง resample canvas ตรงข้างล่างนี้แล้วก็ resolution อันนี้ถ้าโซ่ตรงนี้มันไม่ได้กดเปิดไว้นะก็กดไปด้วยนะครับไม่งั้นสัดส่วนของภาพมันจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับสัก 6,000 พิกเซลแล้วกันนะครับภาพจะได้ละเอียดก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดสูงแล้วนะครับเราก็จะทำการเพ้นทับทั้งภาพใหม่เลยจนกว่าจะเสร็จนั่นเองก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถลงสีได้ออกมาอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับผมแม้ว่าผมเองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้เท่าไหร่รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับพอถึงเวลาที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถงัดเทคนิคนี้ขึ้นมาใช้ได้นั่นเองครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจเนื้อหาแบบเต็มๆนะครับรวมถึงไฟล์ต้นฉบับที่ผมทำเป็นเดโมในตอนนี้ให้เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่Gumroadของผมนะครับถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนช่องอะไรเป็นอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ